อยู่นี้เก่งขึ้นเยอะเลยนะถ้าคนสอนมันเก่งอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปแต่งตัวก่อน อืมมานี่กันสิอืมเดี๋ยววินออกไปก่อนเลยนะ อีกสักชั่วโมงพี่ค่อยตามออกไป วินขอได้ไหม ถ้าใครเห็นเข้า วินจะตกเป็นข่าวนะสิ พี่ ถ้าวันหนึ่งวินเลิกเล่นหนัง พี่จะว่ายังไง หมายถึง วินจะเลิกเป็นดาราน่ะเหรอ อืมวินรู้ตัวว่า วินไม่ได้ต้องการชีวิตแบบนี้ วินอยากมีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป มีบ้านอยู่ริมน้ำเลี้ยงหมาสักตัว2 ตัว3 ตัว พี่ว่ามันไม่จบแค่3 ตัวหรอก พี่ไปอยู่กับวินนะ นี่เราก็อยู่ด้วยกันไงครับ อืมพี่ก็รู้ว่าวินหมายความว่ายังไง วินจริงจังเหรอ ถ้าที่วินจริงจังเนี่ย ก็เพอพี่นั่นแหละ วิน มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริง วินน่ะเป็นดารา ทุกคนรู้จักวิน แล้วอนาคตงั้นเราก็วิน ย้ายไปอยู่ที่อื่นสิ วินยอมแลกได้ทุกอย่างเพื่อพี่ ขอแค่มีพี่อยู่ข้างๆวินก็พอ ไม่เป็นไรพี่เลิศ มันคงจะเร็วเกินไปที่จะพูดเรื่องนี้ วินขอโทษนะที่ทำให้ไม่เป็นไร รู้สึก ไม่ต้องขอโทษ วินรอพี่ได้เสมอนะ นั่งก่อนสิเลิศ
เราต้องรู้ว่าอะไรควรรักษา อะไรต้องเสียสละเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า อย่าให้อะไรหรือใครมาทำให้วอกแวก ฉันทำมาให้ใหม่ เหมาะกับเธอมากกว่า ฉันมองคนไม่เคยผิด อย่างประชา อย่างเลิศ ล้วนเป็นคนเก่ง มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมายืนอยู่ในจุดที่ฉันยืนอยู่ในวันหนึ่ง แต่สำหรับเลิศ ฉันมีอีกเรื่องหนึ่ง ฉันอยากให้เลิศแต่งงานกับเทวีลูกสาวฉัน บางครั้งความรักก็เกิดขึ้นในชั่วพริบตาที่สายตาสบกัน สายตาที่เมื่อได้สบแล้วก็ไม่อาจละไปไหนได้อีกเลย ที่ใกล้รุ่งบอกว่าการถูกตาต้องใจเป็นเพียงความลุ่มหลงชั่วคราว นั่นอาจเพราะเขาเข้าไม่ถึงความลึกซึ้งนั้น เพลงนี้กำลังบอกเราว่าการเสี่ยงออกไปเผชิญหน้ากับความรู้สึกอาจทำให้เราได้สัมผัสกับรักแรกพบที่นำไปสู่รักแท้ที่มั่นคงยิ่งกว่าที่เคยฝัน บางคนเก่งแต่อยู่บนหน้ากระดาษแต่กลับไม่กล้าก้าวพ้นเงาของตัวเองเพื่อเผชิญหน้ากับความจริง คนเราควรกล้าเสี่ยงกล้าที่จะออกจากกรอบเดิมๆไม่ใช่เอาแต่เล่นบทปลอดภัยไว้ก่อนข้าพเจ้าสรัสวดีขอถามท่านผู้อ่านโดยเฉพาะใกล้รุ่งว่าท่านกำลังเป็นเช่นนั้นอยู่หรือไม่ ถึงผู้อ่านที่รัก การเร่งรีบโดยไร้ทิศทาง ไม่ใช่ความกล้า หากเป็นเพียงความฝืนหันของผู้ไม่รู้ว่า ตัวเองกำลังเดินไปไหน แต่บางทีข้าพเจ้าอาจคิดผิดก็ได้ จึงขอหลีกลี้ไปตั้งคำถามกับตัวเอง ไปนัดพบแสงสุดท้ายของวันจันทร์ในมุมเงียบสงบของคีตกาที่ซึ่งตัวอักษรมากมายอาจกลายเป็นบทสนทนา ข้าพเจ้าจะสวมชุดดำไว้อาลัยให้ความมืดมัวจากถ้อยคำของใครบางคน และหวังว่าความกล้าหาญจะเพียงพอให้สามารถเอ่ยคำว่าข้าพเจ้าช่างโง่เขลาและไม่รู้อะไรเลย เมื่อเสียงสุดท้ายแห่งการเวลาของที่แห่งนั้นดังกังวานแล้วเราจะได้รู้กันเสียทีว่าคำตอบที่ตามหาอยู่บนหน้ากระดาษหรืออยู่ที่อื่น อะไรของมันวะ
บทวิเคราะห์นี้ดีทีเดียว ข้อมูลแน่นและครบ ใครเป็นคนเขียนล่ะครับ เห็นว่าเป็นนักวิชาการจากสภาพัฒน์นะ ดีจะได้มีข้อมูลทั้งสองด้าน เดี๋ยวผมจะเอาไปย่อย แล้วก็ใส่บทความของผม ไม่ได้ ไม่เอาบทความมึง หน้าที่ของมึงคือย่อยบทความนี้แล้วไปเขียนเป็นบทความใหม่ เฮ้ยพี่ อะไร คราวที่แล้วเนี่ยไอ้ข่าวเลือกตั้งของมึงเนี่ยทำพี่บุญละเหตุไปอยู่ญี่ปุ่นทีหนึ่งแล้วนี่ยังจะมาเล่นเรื่องโรงไฟฟ้าอีกเหรอ ตอนเนี้ยใครๆเขาก็เล่นเรื่องเหยียบดวงจันทร์กัน อย่ามาทำให้เสียบรรยากาศได้ไหม แต่ตอนที่พี่บุญเป็นบกเนี่ย แล้วกูหน้าเหมือนพี่บุญมึงเหรอ สองคนนี้แม่งมวยถูกคู่จริงว่ะ ใกล้ลุ่งกับสรัสวดี ยอดหนังสือพิมพ์เราแม่งพุ่งประหลอดแตกเลย คนอ่านก็รอแต่ลุ้นแหละว่าเมื่อไหร่สองคนนี้จะได้กันน่ะข่าวบ้านการเมืองหามาตั้งยากแม่งไม่มีคนสนใจ แค่จะลงไม่ยังลงไม่ได้เลย นี่บทความมึงถูกถอดอีกแล้วเหรอไว้รัน เหี้ยกว่านั้นอีก แม่งให้เขียนตามใบสั่ง เฮีย นี่ตกลงเราเป็นนักข่าวหรือเป็นไอ้เฮียที่คอยลบความจริงวะ เฮ้ยเบาๆหน่อย เดี๋ยวพวกกอก็ได้ยินกันพอดี แม่งมึงคิดดู กูช่างภาพโต๊ะข่าวการเมืองนะเว้ย แต่วันๆกูต้องไปถ่ายต้นกล้วยออกเครือกลางลำต้นเฮีย กูนักข่าวการเมืองต้องมาเขียนข่าวหมูออกลูกทีเดียว9 ตัวมึงคิดว่าไงอะ ก็นี่ไง มีแต่ข่าวเทือกเนี้ยไม่แปลกที่คนอ่านเขาจะติดคอลัมน์จดหมายเนี่ยทำนอง ใกล้ลุงแม่งเขียนย่อหน้านี้อย่างจะเป็นบทกวี มันจะสื่ออะไรวะดูดิ นี่อ่ะคนนึง นัดพบ วันจันทร์ ชุดดำ และหวังว่าความกล้าหาญจะเพียงพอให้สามารถเอ่ยคำว่า ข้าพเจ้าช่างโง่เขา และไม่รู้อะไรเลย ขีตการ ห้องสมุดขีตการ สั่งอะไรยัง ยัง รออยู่ ขอโทษนะ พอดีเรามีปัญหากับบก.เธอรู้ไหมมันแม่งโคตร นารัน เรายังไม่อยากฟังตอนนี้ อ๋อ โอเค แค่นี้เหรอ อะไรอ่ะ เธอก็รู้ว่าเราไม่โอเค แต่เธอกลับตอบแค่ว่า อ๋อโอเค แล้วก็หยิบเมนูขึ้นมาดูได้วยนะ แล้วดาวจะให้เราทำอะไร เราไม่อยากฟังคำแก้ตัวเดิมๆ ฟังมาไม่รู้กี่ร้อยหนแล้ว เอาได้เลยไหมครับ ยังค่ะ สั่งเลยครับ ขอเป็นซุปหัวหอมกับสลัดเนื้อสันในของคุณผู้หญิงครับ ส่วนผมเอาข้าวหมูอบที่1ครับ ครับ เป็นไง เราออเดอร์ถูกใจดาวไหม เลือกเมนูนะใช่ แต่เรื่องอื่นไม่ได้ เราคุยกันเรื่องนี้มากี่หนแล้ว เรารักในงานของเรา เราไม่ได้เกิดมาเป็นนายธนาคารเหมือนญาติพี่น้องดาวนะ งานสื่อมันก็สามา ช่าร ง ถ มันเถอะ ยังไม่ได้สั่งเครื่องดื่มเลยนี่แต่เราสั่งเบียร์ให้นะ I get lost when I look in your eyes. Is this real what I feel? Is this love? Am I losing my mind? Just one touch and the world fades away.
Is it too good to be true? Me and you, I know I'm not afraid. Oh, I can feel it suddenly when you're standing right in front of me. You could change my life so easily. I could be anything you want me to be. เราจูบกับไม่มันไม่ใช่เรื่องปกติ no กัญชากัญชา I think I love you. I shout it out in the streets. I think I love you. I don't know what's happened to me. Am I in love? Am I in love? When I hear your voice. หลบดิ เกะกะเอามึง เป็นไรของมึงเนี่ย คุยกับท่านอธิบดีก็ดูโอเคดีไม่ใช่เหรอวะ โอ้ ไอเวน กูทำอะไรผิดอีกเนี้ย ก็มึงอะทิ้งกู มึงส่งกูเสร็จมึงก็ไปกับสาว ไม่กลับมาอีกเลย แม่งทิ้งกูไอเวน ติน กูชักจะเป็นห่วงมึงแล้วนะ มึงไปโดนอะไรมา ไหน ใครทำอะไรมึง ไม่มีอ่ะ ไม่มีใครทำอะไรกู กูไปแล้ว ไปไหน ว่ายน้ อ๋อ กูรู้ละ ท่านผู้พันคะท่านผู้พันคะ ำนะครับ ท่านผู้พันคะ ตอนนี้มีกระแสข่าวโรงไฟฟ้าห้วยคำแสงที่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านอยู่ ท่านจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรคะ ไม่มีโครงการไหนเกิดขึ้นเพื่อสร้างปัญหา มีแต่เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหา ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังร่วมมือกันช่วยเหลือชาวบ้าน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ผมขอให้ทุกคนสบายใจได้ครับ ท่านคะ แต่ว่าโรงไฟฟ้าห้วยคำแสง ผมมีคำถามครับ ใช่ครับ มีคนตั้งข้อสังเกตว่า สัมปทานนี้ออกเร็วผิดปกติ อาจมีผลประโยชน์ทับซ้อน ระหว่างกองทัพกับบริษัทเอกชนที่ใกล้ชิดกับนายพลระดับสูง ท่านยืนยันได้ไหม ว่าไม่มีดีลลับใต้โต๊ะ ถ้าสื่อใส่ใจศึกษาเบื้องหลังจริง ๆ ก็จะรู้ว่าทีมงานเราทำงานหนักมาหลายปี ทั้งตรวจสอบความคุ้มค่าและความโปร่งใส แล้วถ้ามีหลักฐานเรื่องเอื้อประโยชน์ ก็ยื่นตรวจสอบได้เลยนะครับทำให้ถึงที่สุดเลยก็ดี ไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่จินตนาการที่ไร้ข้อมูลเนอะ ขอบคุณครับท่าน ทางเราจะทำให้ถึงที่สุดเลย นักข่าวสยามเดลี่เมลนั่นให้ผมจัดการเลยไหมครับนาย มันชื่ออะไร นรันครับ ยังไม่ต้อง กูจะให้โอกาสมันอีกครั้งหนึ่ง มีอีกคนนะ กูไม่ปล่อยไว้แน่ ครับนาย วิระ ครับ เดี๋ยววันนี้ดึกหน่อยนะ ฉันต้องเคลียร์งานนะ ได้ครับ
แล้วกลับดึกแบบนี้ลำพรเขาว่าอะไรไหม ไม่ครับ นี่เมื่อไหร่แต่งอะ ยังหรอครับนาย เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้ยศร้อยเอกแล้ว พ่อแม่ผู้หญิงเขาคงไม่รังเกียจ จะแต่งเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกันหรือเรื่องสินสอดทองมั่นเนี่ยฉันจัดการให้ ขอบคุณครับนาย นายครับ เมื่อเช้าคุณเทวีบ่นว่าเคืองตาอีกแล้ว ผมเลยไปซื้อยาหยอดตาตัวเดิมมาแล้วนะครับ งั้นฝากเอายาหยอดตาให้คุณเทวีด้วย แล้วกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวฉันกลับเอง ได้ครับ แล้วลันกดตีนชิบหาย เฮ้ยดีนะใจมนอยู่ดึกอีกแล้วเหรอ เรื่องนี้ไม่อ่ะนายกูกลับเอง กินเหล้ากันดีกว่าเพื่อนที่เดิม กูมีธุระว่ะ โอ้เอาไว้วันหลังก็ได้เว้ยเพื่อน วันนี้พวกรุ่นเรามากันเยอะเลยนะเว้ย แต่กูมีธุระสำคัญจริง เสร็จแล้วรีบกลับมาแล้วกัน เพื่อนๆบ่นถึงมึงกันใหญ่แล้ว เจอกันนะมึง ห้ามเบี้ยว ๆ เดี๋ยวกูตามไป ไปได้ละ ไป ไปด้วยเจอกันด้วยเพื่อน ขออนุญาตครับคุณหนู หนูพ่องดิโอ๊ยไอ้ชา ไอ้ใจชา ไอ้ชา โอ๊ยทำไมไม่แต่งตัว แกจำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าวันนี้เป็นวันอะไร จำไม่ได้ เดี๋ยวผมกลับเข้าไปดูปฏิทินให้ธันวา1 ปี ฉันขอแกแค่2 วัน คือวันตายของแม่แก กับวันทำบุญประจำตระกูล 2 วันนี้ แกช่วยทำตัวให้เป็นผู้เป็นคนหน่อย ส่วนวันที่เหลือ แกจะไปเป็นหมาข้างถนนที่ไหนก็ไป ให้พ่อว่าผมมันหมาแหละครับ ธันวาเฮ้ยหยุด นี่ฉันบอกให้หยุดไงธันวานี่ธันวาฉันบอกให้หยุดนี่โอ๊ยเอ้ยแกอยากไปอยู่กับแม่แกมากนักหรือไงฮะ ก็ได้นะ เอาเลยไหม จะ30แล้ว เรียนก็ไม่จบ มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ดีแต่ถลุงเงินใช้ไปวันๆ แล้วมันใช้เงินของพ่อไหม ก็ไม่นะ ผมใช้เงินของแม่
เงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงของแม่ทั้งหมด สิ่งเดียวที่ผมขอยืมมา แล้วให้คืนไม่ได้ คือเลือด คือนามสกุล ผมต้องกราบขออภัยมาก ๆ เลยนะครับ ที่ทำให้พ่อเห็นลูกตัวเองเป็นหมา แต่ผมจะเป็นหมาอย่างนี้แหละครับ เอ็งจอยไม่ต้อง ปล่อยมันไป กูรู้ว่ามันจะไปที่ไหน ครับท่าน เด็กน้อย ไม่เด็กแล้วนะ ถ้าลองปะล่ะ อุตส่าห์เปิดห้องไว้ ทำไมไม่อยู่ห้องตัวเอง ไม่ล่ะ แค่นั้นก็พอละ โรงแรมจะไม่ใช่ม่านรูดนะจ๊ะ ขึ้นมาคุยกับมอยล่าสนุกกว่า ผมว่าจะถามตั้งนานแล้ว ของพวกนั้นน่ะ ดูขัดกันดีนะ อดีตของฉันทั้งนั้นแหละ ชดานั่นน่ะ ฉันสวมตอนรำถวายต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ตอนนั้นอายุ 16 เองนะ รำดีจะมีผัวเลยล่ะ แล้วชั้นล่างนั่นล่ะ อันนั้นเหรอ อันนั้นก็เรียกเช่นหมากจ้ะ ไม่รู้จักละสิ ของหม่อมย่าฉันเอง นี่ตลกดีนะ หลังหม่อมย่าสิ้นน่ะแม่ฉันก็เอามาบูชาบนหิ้งพระทำราวกับว่ามันเป็นวัตถุมงคล ผู้เมียน้อยก็ได้มาแค่นี้แหละ แล้วตอนนี้ไม่บูชาแล้วเหรอ ตั้งโชว์ไว้งั้นน่ะ ดูขลังดี แล้วมงกุฎดอกไม้อ่ะ อันนั้นน่ะนายเหมือง สามีคนแรกของฉันเขาสั่งทำให้ เขาบอกว่าฉันน่ะเป็นราชินีของเขา แล้วรู้เลยไหมพอเฮนรี่สามีคนที่ 3ฉันรู้นะ เขาก็สั่งทำเทียร่าฝั่งเพชรอันนั้นให้ฉัน แล้วมีมงกุฎอะไร ที่มอยล่าอยากได้อีกไหม ตอนนี้จะเป็นราชินีของที่นี่ ไม่จะเป็นต้องให้ใครมาสวมมงกุฎให้ฉันแล้วล่ะ ว่าไง ผมเอาชุดมาส่งครับ เอาบินมานี่จ้ะ ม
ชื่ออะไรจ๊ะ วิกเตอร์ครับ ขอบใจจ้ะวิกเตอร์ ขอบคุณครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ นี่สินะ ที่มาของคำว่าเย็ดแม่ ขออนุญาตครับ ยาหยอดตาครับคุณเทวี ผู้พันละจ้าวิระ ผู้พันติดงานครับ เลยให้ผมเอายามาให้คุณเทวี ยานี้เภสัชกรบอกว่า ถ้าเปิดใช้งานแล้วใช้ได้แค่1 เดือนนะครับ ถึงใช้ไม่หมดยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ขอบใจจ้ะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนน้ำจากกันทิวลิปนะครับ ทางร้านบอกว่าทิวลิปสีม่วงเข้มไม่ค่อยทนเท่าสีอื่น ต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ให้ใช้น้ำเย็นผสมน้ำตาลทราย1 ช้อนชา กับน้ำส้มสายชู1 ช้อนชา จะช่วยให้ดอกอยู่ทนนานขึ้นครับ ขอบใจจ้าวิระ พี่ธันวา คืนนี้เล่นยาวๆเลยนะพี่ เริ่มเลยไหมครับมาเลย ไอ้ตินมึงต้องรักกูมากๆนะเว้ยเพื่อน ฮะ เอาเพราะว่ากูเนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมึง แล้วกูก็รู้ด้วยว่ามึงของขาด ของขาดอะไรวะ คู่เดทเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วง กูจัดการให้มึงเรียบร้อยแล้วมาโน้นแล้ว นี่น้องโรส หม่อมหลวงรุจิประภัย เป็นญาติกูเอง ส่วนคนนี้ดร.ติน คนที่พี่เคยบอก สวัสดีค่ะพี่ตริน สวัสดีครับ เชิญครับ เชิญนั่งครับ น้องครับ ขอแก้วไวน์เพิ่ม2 ใบ ค่ะ ขอตัวก่อนนะครับ พรุ่งนี้ทำงานเช้า ยินดีได้รู้จักนะครับคุณโรส ไปก่อนนะเว้ยคม ขอบใจมาก เฮ้ย ไอ้ติน ไอ้ติน
อ้าวธันวา อ้าวตริน ไปไงมาไงครับเนี่ย ก็มางี้แหละครับ คุณหนีผมทำไม ผมหนีคุณตอนไหน เราเพิ่งเจอกันเนี่ย เมื่อบ่ายเราเจอกันแล้ว ที่ลิฟต์อ้าว ผมขอโทษผมสายตาสั้น ผมมองไม่ค่อยเห็นจำใครไม่ค่อยได้เลย หนีทำไมหนีทำไมครับ ผมถามว่าหนีทำไม ขอโทษ เราเมากัญชา ไม่ กูไม่ได้เมากัญชานักเศรษฐศาสตร์อย่างลอสโต
เคยเสนอแนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนผ่านจากภาคเกษตรกรรม สู่ภาคอุตสาหกรรม คือแนวทางความเจริญมั่งคั่ง เพื่อลดความยากจนอย่างแท้จริง แนวคิดนี้เป็นรากฐานสำคัญสำหรับประเทศเรา เน้นสร้างอุตสาหกรรมหนักและโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เพื่อผลักดันให้เศรษฐกิจกระจายอย่างทั่วถึง และลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างชัดเจน ใครมีความเห็นเรื่องนี้บ้างครับ มีครับ เชิญครับ คุณ วิกเตอร์ครับ ครับ คุณวิกเตอร์ ผมสงสัยว่าทำไมปัญญาชนที่กลับจากเมืองนอก ชอบเอาทฤษฎีฝรั่งมาอธิบายสิ่งที่เราต้องเจอทุกวัน เราต้องการคำอธิบายจริงๆเหรอ หรือเรารู้ปัญหาดีอยู่แล้ว แค่ไม่มีอำนาจเปลี่ยนมัน สิ่งที่คุณพูดมันก็ถูก คนที่อยู่กับปัญหาย่อมเห็นมันชัดเจน แต่ถ้าคุณรู้ปัญหาชัดเจนอย่างถ่องแท้แล้วทำไมยังถึงเลือกสู้ด้วยวิธีเดิมๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆล่ะครับ คุณวิกเตอร์ เรายังต้องสู้ เพราะระบบมันเฮงซวยไงครับ ไม่อะมันต้องแก้ที่รากฐาน ระบบเศรษฐกิจต้องรองรับคนทุกชนชั้นลงถนนจะไปช่วยอะไรวะ แล้วถ้าไม่มีเสียงจากพวกข้างล่าง คิดเหรอว่าพวกข้างบนมันจะยอมแก้ แต่ถ้าระบบไม่ได้ถูกปรับที่โครงสร้าง ต่อยเรียกร้องแค่ไหน ก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า สุดท้ายมันก็วนกลับมาอยู่ดี แล้วระบบที่ว่ามันต้องใช้เวลากี่ปีล่ะ 10 ปี 20 ปี ระหว่างนั้นพวกคนที่ไม่มีที่ยืนต้องทำยังไง พวกที่ไม่อยากเป็นชาวนาเหมือนพ่อแม่เขา จะให้รอไปเรื่อยๆ จนระบบมันดีเองเหรอ พวกเราไม่มีอำนาจพอที่จะแก้ระบบ แต่แล้วไงวะ พวกเราจะนิ่งเงียบอย่างนี้เหรอ เราจะไม่ออกไปเรียกร้องอะไรกันหน่อยเหรอวะไม่ไปทำอะไรได้ พี่ลงมาทำอะไรไปลงไปเดินทำอะไรได้ไม่ก็รอเลย ผมชอบนะสิ่งที่พวกคุณทำกันอยู่ นี่แหละ คือวิธีที่พวกคุณจะพาประเทศนี้ไปต่อได้ ต่อให้วันนี้พวกเราจะวนอยู่ในอ่าง แต่อย่างน้อยเราต้องไม่หยุดตั้งคำถาม ไม่หยุดหาคำตอบ ไม่เพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม ผมเชื่อว่าความรู้ที่พวกคุณจะได้จากรั้วมหาวิทยาลัยนี้จะพาคุณว่ายออกจากอ่างได้ในสักวันหนึ่ง แต่มันก็ดังอยู่แค่ในห้องเรียนนี้แหละครับอาจารย์ สวัสดีครับ ไปก่อนเลยตามไปเออ นักศึกษาไม่ไปทานข้าวเที่ยงเหรอครับ ดร.ตรินทร์ สุวรรณพาสนามสกุลดังอยู่นะครับ คุณดูไม่ค่อยชอบหน้าผมนะ ผมว่าคุณกำลังเข้าใจผมผิด ช่างเถอะ พวกคุณไม่เคยมองอะไรต่ำกว่าระดับสายตาตัวเองอยู่แล้ว ผมขอสอนอะไรหน่อยได้ไหม เชิญครับ อาจารย์ ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ แต่ผมไม่เชื่อว่าฐานะทางเศรษฐกิจควรเป็นตัวตัดสินคน คุณดูเป็นเด็กมีความคิดนะ แต่จะเหมารวมว่าคนรวยแย่ คนจนดี มันแฟร์แล้วเหรอ ไม่ครับ ก็บ้านเมืองนี้มันไม่ได้แฟร์มาแต่แรก ขอตัวนะครับ ขอโทษ ผมนี่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ไว้มีโอกาสจะขัดให้ใหม่นะครับ Où est Claire? Où est Claire? Elle a été tuée. Elle a été tuée. Elle est morte. Elle est morte. Comment? Comment vous êtes arrivé? Pourquoi t'as laissé? Comment? Comment ça s'est passé? C'est pas censé être une amie. Arrête la protéger. Arrête, Sama. Arrête, arrête. On s'en va. On s'en va. On s'en va. T'es pas le seul à l'avoir perdu, d'accord?ผมมีนัดกับคนคนหนึ่ง ห้องสมุดกำลังจะปิดแล้วค่ะ นี่ ผมต้องพูดออกมาจริงๆใช่ไหม อะไรนะคะ ข้าพเจ้าช่างโง่เขลาและไม่รู้อะไรเลย โอเค ขอโทษที ผมไปแล้ว เสียงบอกการเวลาสุดท้าย ของที่แห่งนั้นดังกังวาน เรามาเร็วไปเหรอวะ 「
กูมาทำไมวะ โง่ชิบหายเลย เดี๋ยวท่านจะฆ่าปิดปากผมนะกูร้องเลยเว้ย ใช้ได้นะ ขอชื่นชม ถือว่าสรัสวดีก็ฉลาดพอควร ที่จะรู้ว่านั่นคือการนัดหมาย ขอโทษนะ มันไม่ฉลาดเลยสักนิด มันดูโจ่งแจ้งไปด้วยซ้ำ เป็นทหาร มีอำนาจขนาดนี้ ควรจะคิดวิธีที่มันสร้างสรรค์ได้กว่านี้ไหมคุณ นี่ห้องสมุดผม สะดวกสบายดีนะ มีห้องสมุดของตัวเองเอาไว้นัดบอก อย่านะเว้ย ช่วยด้วย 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 หยุด คุณสรัตน์โอ้ย ชื่อจะเรียกยากไปไหน ณ รัน ผมใกล้รุ่ง ยินดีที่ได้เจอตัวจริง ผมสรัตน์สวดี ไม่ยินดีเลยสักนิด แน่ใจนะ อ๋อ แน่สิ อย่ายั่วนะ ไม่ยั่วสิ ใครแต่งคำร้อง เกษม ชื่นประดิษฐ์ ทำนอง สมาน กาญจนพลิน ไม่เร็ว ดัดแปลงมาจากเพลงไทยเดิม แสนคำหนึ่งสองชั้น ผมพูดก่อน นึกว่าจะเอาแต่ของนอกซะอีก ผมคนไทย ผมรักชาติกับท่าน จะปล่อยได้หรือยัง ไม่ ผมบอกว่าไม่ อย่าผมใกล้รุ่งเตือน แล้วคุณจะทำไม I shout it out in the streets. I think I love you. I don't know what's happened to me. Am I in love, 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 love? Am I in love, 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 love? Oh, I can feel it suddenly when you're standing right in front of me. You could change my life so easily. I could be anything you